นี่มันไม่ใช่ปลาร้านี่นี่มันคนล้า เมื่อความตายไม่อาจพลัดพรากลูกจากแม่ได้การเดินทางของวิญญาณผู้เป็นแม่ที่คอยปกป้องลูกจึงเริ่มต้นขึ้นนี่คือวรรณกรรมพื้นบ้านที่สยองโหดและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามเรื่องราวของสองแม่ลูกต่างสายพันธุ์จะเป็นยังไงจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของนางเต่าคำขาบเนิ่นนานมาแล้วในหมู่บ้านที่สงบเงียบและเต็มไปด้วยชาวบ้านที่กำลังทำงานอย่างแข็งขันยังมีครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วยนายกุปปิตาและนางจิตตากับนางสาลีภรรยาทั้งสองของเขาซึ่งทั้งคู่เนี่ยต่างเป็นหญิงสาวที่สวยสดงดงามไม่แพ้กันเลยแต่ทว่าทั้งสองนางเนี่ยนะครับกลับไม่ค่อยลงรอยกันเพราะนางสาลีนั้นมีนิสัยขี้อิจฉาและเกลียดนางจิตตาเอามากๆนอกจากนี้นางสาลียังมีตัวตนอีกด้านหนึ่งที่เก็บซ่อนเอาไว้นั่นก็คือเธอเป็นพวกนับถือผีและก็เลี้ยงผีจนเธอเนี่ยกลายเป็นผีเป้าที่ชื่นชอบการกินของสดของดิบเห็นปูเห็นเขียดสดๆเป็นไม่ได้จะต้องแอบจับมันเข้าปากมากินอยู่เสมอแต่นางสาลีเนี่ยนะครับก็ไม่เคยเผลอให้ใครรู้ความลับนี้เลยนางใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนปกติทุกอย่างจนกระทั่งนางสาลีตั้งท้องในเวลาไล่เลี่ยกันกับนางจิตตาและก็คลอดลูกออกมาเป็นลูกสาวที่หน้าตาคล้ายคลึงกันมากโดยลูกของนางจิตตานั้นได้ชื่อว่าอุทธาส่วนลูกของนางสาลีนั้นได้ชื่อว่าสามาเด็กหญิงทั้งสองเนี่ยนะครับก็ถูกเลี้ยงดูอย่างดีจนเติบโตโดยที่นางสาลีนั้นก็ไม่ลืมที่จะส่งต่อความเกลียดชังให้กับนางสามาลูกสาวของตนเธอสอนให้ลูกรังเกียจและรังแกนางอุทธาอยู่เสมอจนความสัมพันธ์ของสองพี่น้องเนี่ยย่ำแย่เอามากๆเมื่อเด็กหญิงทั้งสองมีอายุได้14 ปีวันหนึ่งครับนายกุปปิตาก็ได้พาภรรยาทั้งสองลงเรือออกไปทอดแหหาปลาด้วยกันโดยที่นางสาลีนั้นนั่งพายอยู่ที่หัวเรือส่วนนางจิตตาก็นั่งพายอยู่ที่ท้ายเรือโดยมีนายกุปปิตายืนทอดแหอยู่ตรงกลางทุกครั้งที่นายกุปปิตาได้ปลาขึ้นมาเขาก็จะจัดการแบ่งให้ภรรยาทั้งสองเก็บใส่ข้องของตัวเองอย่างเท่าๆกันแต่ทว่านางสาลีที่เป็นผีเป้าเมื่อนางเห็นปลาสดๆอยู่ตรงหน้าก็อดใจไม่ได้แอบหันหน้าหลบทุกคนแล้วก็ลักจกเอาปลาในข้องของตัวเองออกมากินทีละตัว2 ตัวจนกระทั่งปลาในข้องของนางเหลืออยู่ไม่กี่ตัวพอนางได้สติเนี่ยนะครับนางสาลีก็รู้ได้ทันทีว่าหากเป็นแบบนี้ผัวของเธอจะต้องโมโหแน่ๆนางสาลีจึงหาโอกาสเหมาะแอบสลับข้องใส่ปลาของตนเองกับนางจิตตามาจนได้และไม่นานหลังจากนั้นครับนายกุปปิตาก็สังเกตเห็นปลาในข้องของนางจิตตาที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดมันก็ทำให้เขาโกรธและโมโหอย่างมากเขาทอดแหได้ปลาทั้งเยอะแต่ทำไมมันถึงเหลือแค่นี้ฝ่ายนางสาลีที่เห็นโอกาสก็รีบพูดสุมไฟโกรธให้กับสามีอย่างเต็มที่ทำให้นายกุปปิตายิ่งโมโหจนขาดสติคว้าเอาไม้พายมาฟาดใส่หัวนางจิตตาจนตายคาที่และแทนที่นายกุปปิตาจะรู้สึกผิดกลับไม่เลยนะครับเขาร่วมมือกันกับนางสาลีโยนร่างของนางจิตตาลงแม่น้ำแล้วพากันพายเรือกลับบ้านทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อมาถึงท่าเรือของบ้านนางอุทธาที่นั่งคอยแม่อยู่ทั้งวันเมื่อเธอเห็นพ่อพายเรือกลับมาที่บ้านกับนางสาลีเพียง2 คนนางก็รีบเข้าไปถามกับพ่อนะครับว่าแม่ของเธอเนี่ยหายไปไหนทำไมถึงไม่ได้กลับมาด้วยกันนายกุปปิตาก็ปกปิดความผิดโดยการโกหกไปว่านางจิตตาไปทำธุระวันหน้าเธอถึงจะกลับมาบ้านเมื่อนางอุทธาได้ฟังดังนั้นก็เศร้าใจอยู่ไม่น้อยแต่ก็ไม่กล้าที่จะขยันขยอถามเอาคำตอบจากพ่อต่อเธอจึงได้แต่นั่งรอแม่อยู่ที่ท่าน้ำต่อไปเรื่อยๆกระทั่งผ่านไปวันแล้ววันเล่าแม่ของเธอก็ยังไม่กลับมาบ้านเลยนางอุทธาจึงไปถามกับนางสาลีว่าแม่ของเธอหายไปไหนกันแน่นางสาลีที่รังเกียจนางอุทธาอยู่แล้วก็ตอบเป็นในด้วยสีหน้าสะใจว่า
แม่ของแกเนี่ยไปอยู่กับหนอนแล้วสงสัยจะอยู่ยาวจนกระดูกพรุนนู่นแหละถึงจะกลับมาได้พอนางอุทาได้ยินแบบนั้นก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ทันทีนะครับว่าแม่ของเธอเนี่ยคงจะตายไปแล้วแน่ๆเธอได้แต่เสียใจร้องห่มร้องไห้เจ็บปวดใจที่พ่อกับนางสาลีโกหกตนเองและนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับนางสาลีก็เริ่มเผยความอำมหิตต่อนางอุทาเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีใครคอยปกป้องนางอีกแล้วนางอุทาจึงถูกใช้งานอย่างหนักเหมือนกับทาสให้ปัดกวาดเช็ดถูตักน้ำเลี้ยงวัวเลี้ยงควายและก็อื่นๆอีกมากมายหากชักช้าหรือไม่ทำตามเนี่ยนางก็จะถูกนางสาลีฟาดด้วยแส้อยู่เสมอฝ่ายนายกุปปิตาผู้เป็นพ่อเองก็ไม่เคยใส่ใจดูแลลูกสาวคนนี้เลยแม้แต่น้อยในขณะที่นางอุทากำลังทุกข์ทรมานอยู่นั่นเองล่ะครับภายใต้สายน้ำที่ไหลเชี่ยวร่างของนางจิตตาก็จมอยู่ในน้ำอย่างเหน็บหนาวแม้เธอจะสิ้นใจตายไปแล้วแต่ดวงจิตของเธอยังคงเป็นห่วงลูกสาวมากด้วยเหตุนี้เองล่ะครับนางจิตตาจึงเกิดใหม่เป็นนางเต่าคำแหวกว่ายอยู่ในแม่น้ำสายเดิมเพื่อเสาะหาทางกลับบ้านจนกระทั่งนางเต่าคำได้ว่ายน้ำมาถึงบ้านริมน้ำหลังเดิมของตนเองตอนนั้นเองล่ะครับเจ้าตูบหมาตัวหนึ่งที่นางอุทาเลี้ยงเอาไว้ก็ได้มาพบกับนางเต่าคำพอดีมันพยายามส่งเสียงเห่าและก็วิ่งไปบอกนางอุทานะครับว่าแม่ของนางเนี่ยกลับมาแล้วแต่มันก็พูดภาษาคนไม่ได้จึงได้แต่วิ่งสั่นหางไปมาทำเสียงฟุดฟุดฟิตฟิตเพื่อให้นางอุทาติดตามมันไปที่ท่าน้ำให้ได้นางอุทาที่ไม่รู้ว่าเจ้าตูบต้องการอะไรเธอจึงลองวิ่งตามมันไปจนถึงท่าน้ำจนได้มาเจอกับเต่าคำตัวหนึ่งอยู่ที่ท่าน้ำด้วยความเอ็นดูและจิตใจดีของนางอุทาเนี่ยแหละครับเธอก็เดินเข้าไปใกล้ๆเต่าตัวนั้นแล้วเอามือลูบหลังของมันเบาๆอย่างเป็นมิตรแต่จู่ๆเนี่ยนะครับเต่าคำตัวนั้นมันก็หลั่งน้ำตาออกมาด้วยความดีใจนางอุทาที่ได้เห็นแบบนั้นก็รู้สึกสงสารเต่ามากๆเธอจึงจัดการหาอาหารมาให้มันกินและเธอเนี่ยนะครับก็รู้สึกรักและผูกพันกับเต่าตัวนี้อย่างบอกไม่ถูกจนในค่ำคืนวันเดียวกันนั่นแหละครับทุกคนนางอุทาก็ได้ฝันไปว่าเต่าคำที่ท่าน้ำตัวนั้นเป็นแม่ของเธอที่กลับชาติมาเกิดอุทาเต่าตัวนี้คือแม่เองนะลูกพอรุ่งเช้ามาถึงครับนางอุทาที่เชื่อว่าเต่าทองคำตัวนั้นเป็นแม่ของตนเองเธอก็รีบเอาอาหารติดไม้ติดมือเดินทางไปที่ท่าน้ำแล้วก็พยายามร้องเรียกแม่เต่าคำให้ออกมาหาไม่นานนักนางเต่าคำก็โผล่หัวพ้นน้ำออกมาหาลูกสาวทันทีแม่จ๋าแม่รู้ไหมว่าหนูมารอแม่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยและนับจากวันนั้นเป็นต้นมาล่ะครับนางอุทาก็มีความสุขมากขึ้นทุกวันหลังจากเว้นว่างในการทำงานนางอุทาก็จะมาที่ท่าน้ำร้องเรียกหาแม่เต่าคำและก็พูดคุยบอกเล่าเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบให้กับเต่าคำได้ฟังเสมอจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งแม่เต่าคำที่เห็นลูกของตัวเองเริ่มเป็นสาวแล้วนางก็ได้เที่ยวไปเสาะหาใบไม้หอมเอามาเคี้ยวบดเพื่อทำเป็นน้ำหอมให้นางอุทาได้นำไปฉโลมผมทำให้ผมของนางอุทาส่งกลิ่นหอมที่แปลกประหลาดมากจนความหอมนั้นไปเตะจมูกของนางสามาลูกสาวของนางสาลีนางอุทาแกไปเอาน้ำหอมมาจากที่ไหนบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะนางอุทาที่ไม่อาจจะพูดความจริงได้จึงโกหกไปว่าเพื่อนของเธอให้มาพอนางสามาได้ฟังดังนั้นก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อนะครับแต่เธอก็ไม่นิ่งเฉยเร่งไปถามหาเอาความจริงจากเพื่อนๆของนางอุทาทันทีแต่พวกนางเหล่านั้นกลับไม่รู้เรื่องเลยทำให้นางสามาเนี่ยโมโหมากและก็คิดเอาเองว่านางอุทาเนี่ยคงจะได้น้ำหอมมาจากชายหนุ่มที่เธอกำลังแอบคบหาอยู่แน่ๆนางสามาจึงเอาเรื่องที่ตนเองคิดเองไปบอกกับนายกุปปิตาผู้เป็นพ่อและนายกุปปิตาเนี่ยก็เชื่อนะครับแถมยังโกรธเอามากๆด้วยที่มีเรื่องผู้ชายมาเข้าหูเขาจึงจัดการด่าทอและทุบตีลูกสาวอย่างรุนแรงพยายามเค้นถามว่าลูกเนี่ยกำลังแอบคบหากับผู้ชายคนไหน
จนนางอุทาทนเจ็บตัวต่อไปไม่ได้ เธอจึงจำใจเล่าความจริงให้กับพ่อได้ฟังว่าแม่ของเธอที่กลับชาติมาเกิดเป็นเต่าทองคำเป็นผู้ที่ทำน้ำหอมนี้มาให้เธอใช้นางสาลีผีเป้าที่แอบมาได้ยินเธอก็ยังคงคิดอาฆาตพยาบาทนางจิตตาไม่หายนะครับเธอจึงเริ่มวางแผนที่จะจัดการนางเต่าคำให้สิ้นซากโดยวันหนึ่งนางสาลีก็ได้ทำการแสดงละครแกล้งป่วยให้สามีเนี่ยเป็นห่วงไม่ยอมกินข้าวกินน้ำเหลือกตาไปมาส่งเสียงดังอาละวาดนักเหมือนกับคนถูกผีสางเข้าสิงนายกุปิตาที่กลัวผีและขี้ขลาดเอามากๆก็ทำอะไรไม่ได้เอาแต่ยกมือไหว้และพยายามเอาใจเพื่อจะให้ผีออกจากร่างเมียเมื่อนางสาลีเห็นว่าผัวหลงเชื่อแล้วก็เล่นบทผีเข้าสิงต่อไปอีกเอ่ยปากออกมาเสียงดังว่าอยากจะกินหมากอยากจะกินเหล้าและก็อยากจะกินต้มเต่าทองคำกูจะกินเต่าคำถ้าไม่ได้กินกูก็จะไม่ไปไหนนายกุปิตาที่กลัวมากๆก็ไม่ได้คิดไตร่ตรองอะไรครับรีบตอบตกลงผีไปในทันทีแล้วก็เร่งออกตามหาของทั้ง3อย่างมาถวายให้ผีในร่างเมียซึ่งเขาก็หาทุกอย่างมาได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับขาดก็แต่เต่าทองคำที่ยังไงก็หาไม่ได้นายกุปิตาเนี่ยได้ร้องขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านให้มาช่วยกันตามหาเต่าทองคำในแม่น้ำตามหนองตามบึงและก็ลำห้วยต่างๆแต่ก็ยังไม่พบนะครับจับเต่าตัวไหนขึ้นมาได้มันก็เป็นเต่าตัวสีดำสีน้ำตาลไม่เคยพบเคยเจอเต่าทองคำที่ต้องการเลยสักตัวทำให้นายกุปิตาเนี่ยรู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมากแต่ทันใดนั้นเองล่ะครับเขาก็นึกถึงเรื่องที่นางอุทาเคยเล่าให้ฟังว่านางจิตตาได้กลับมาเกิดเป็นเต่าทองคำเขาจึงเรียกนางอุทามาเพื่อถามหาว่านางเต่าคำที่เธออ้างว่าเป็นแม่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนซึ่งแน่นอนครับว่านางอุทาเนี่ยไม่ยอมปริปากบอกแน่นอนก็เลยทำให้นายกุปิตาเนี่ยโมโหอย่างนักลากลูกสาวไปที่ท่าน้ำแล้วจัดการทุบตีทำร้ายเธอเพื่อข่มขู่ให้เธอเรียกเต่าคำออกมาซะนางเต่าคำที่ซ่อนตัวอยู่เมื่อเธอได้ยินเสียงร้องเจ็บปวดของลูกสาวจนเธอเนี่ยทนเจ็บปวดใจไม่ได้อีกต่อไปนางเต่าคำจึงค่อยๆออกมาจากที่ซ่อนขึ้นบกไปหานายกุปิตาแต่โดยดีนายกุปิตาก็รีบจับเอาเต่าสีทองที่ตามหาไปให้นางสาลีทันทีนางสาลีผู้โหดเหี้ยมเนี่ยนะครับก็สั่งการให้นางอุทาผู้เป็นลูกสาวของนางเต่าคำไปก่อกองไฟตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็สั่งการให้เธอเนี่ยเป็นผู้จัดการโยนแม่เต่าทองคำของตนเองลงไปในน้ำเดือดๆกับมือแน่นอนครับว่านางอุทาเนี่ยไม่สามารถจะทำได้นางสาลีจึงเอาไม้มาข่มขู่เธอเร่งให้เธอเนี่ยโยนเต่าคำลงหม้อไปซะนางอุทาที่กลัวมากจนมือสั่นจึงเผลอปล่อยมือโยนแม่เต่าคำลงหม้อไปเต่าคำเนี่ยนะครับดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดนางอุทาที่ไม่อาจจะทนเห็นแม่ทรมานได้เธอจึงรีบจุ่มมือลงไปในน้ำร้อนๆเพื่อเอาแม่ขึ้นมาแต่นางสาลีเนี่ยก็ข่มขู่ว่าจะเอาไม้ฟาดหัวนางถ้านางช่วยเต่าคำขึ้นมานางเต่าคำจึงผงกหัวพยายามสื่อสารบอกให้ลูกสาวเนี่ยปล่อยเธอลงไปซะเมื่อเสร็จเรื่องทุกอย่างแล้วค่อยเอากระดองของเธอไปฝังไว้ที่ทางสีแพร่งนางอุทาเนี่ยก็เหมือนจะฟังคำของแม่เข้าใจนะครับเธอหลั่งน้ำตาออกมาแล้วยอมปล่อยเต่าคำลงไปในน้ำเดือดๆอีกครั้งนางสาลีที่เห็นดังนั้นก็หัวเราะเยาะออกมาด้วยความสะใจแล้วก็แสดงละครต่อเพื่อทำให้ทุกคนได้เห็นว่าผีได้ออกจากร่างเธอไปแล้วก่อนจะมาตัดแบ่งเนื้อเต่าคำให้กับชาวบ้านทุกคนได้กินเพื่อตอบแทนแต่พอเมื่อชาวบ้านได้รู้ว่าเต่าตัวนี้คือนางจิตตากลับชาติมาเกิดก็ไม่มีใครกล้าจับช้อนตักกินเลยนะครับพวกเขาต่างพากันเททิ้งแล้วก็กลับบ้านไปด้วยความเวทนาฝ่ายนางอุทาที่ร้องไห้ไม่หยุดเมื่อรู้ว่างานเลี้ยงเนื้อเต่าคำจบลงแล้วเธอก็เร่งปาดน้ำตาและก็ให้เจ้าตูบแสนรู้ของเธอเนี่ยดมเสาะหากระดองของแม่เต่าคำแล้วก็นำเอาไปฝังไว้ที่ทางสีแพร่งตามที่แม่ได้บอกเอาไว้ไม่นานหลังจากนั้นบริเวณที่กระดองเต่าถูกฝังเนี่ยนะครับก็มีต้นโพทองต้นหนึ่งเติบโตขึ้น
นางอุทาที่ยังลืมแม่ไม่ได้ก็คอยมารดน้ำพรวนดินและก็มาพูดคุยกับต้นโพธิ์ทองอยู่เสมอจนเวลาผ่านไปกว่า1 ปีต้นโพธิ์ทองก็สูงใหญ่แตกกิ่งก้านออกไปมากมายและทุกครั้งที่ลมพัดผ่านใบโพธิ์ทองต้นนี้นะครับใบของต้นโพธิ์ทองก็จะกระทบกันเกิดเป็นเสียงดนตรีขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็มักจะพากันมานั่งพักผ่อนฟังเสียงดนตรีของต้นโพธิ์ทองอยู่เสมอจนเรื่องราวของต้นโพธิ์ทองเนี่ยกลายเป็นที่พูดถึงของชาวบ้านทุกคนและก็ล่ำลือกันไปจนถึงหูของพระราชาพระราชาจึงเสด็จมาเยี่ยมชมต้นโพธิ์ทองต้นนี้แต่เมื่อราชาได้มาเห็นและได้ฟังแล้วราชาก็เกิดอยากจะได้ต้นโพธิ์ทองต้นนี้เอาไปตั้งไว้ในวังหลวงเขาจึงสั่งให้บริวารทั้งหลายช่วยกันขุดแต่มันกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดครับทุกคนเพราะไม่ว่าจะขุดยังไงจะเอาคนมามากมายแค่ไหนพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะถอนรากถอนโคนต้นโพต้นนี้ได้เลยทำยังไงต้นโพทองต้นนี้มันก็ไม่ยอมขึ้นจากดินแม้พระราชาจะเห็นดังนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆสั่งให้ไปเกณฑ์คนมาเพิ่มอีกจำนวนมากเพื่อช่วยกันดึงต้นโพขึ้นจากพื้นดินให้ได้แต่ก็ไม่มีวี่แววเลยครับว่ารากของต้นโพทองต้นนี้จะโผล่พ้นดินขึ้นมาได้จนท้ายที่สุดพระราชาก็สั่งให้เอาคนมาทั้งตำบลเพื่อช่วยกันฉุดดึงอย่างพร้อมเพรียงแต่มันก็ยังไม่สำเร็จอยู่ดีพระราชาที่กำลังหัวเสียมากๆก็เอ่ยถามกับชาวบ้านว่าตอนนี้เนี่ยเกณฑ์คนมาหมดทั้งตำบลแล้วจริงใช่ไหมนายกุปปิตาซึ่งอยู่ในฝูงชนนั้นก็ตอบกลับขึ้นมาทันทีว่ายังเหลือนางอุทาลูกสาวของตนเองอีก1 คนที่ไม่ได้มาช่วยเพราะว่ากำลังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่พระราชาจึงบอกให้คนไปตามนางมาช่วยอีกแรงและเมื่อนางอุทาเดินทางมาถึงทันทีที่พระราชาได้เห็นนางเป็นครั้งแรกเขาก็ตกหลุมรักขึ้นมาทันทีเลยนะครับแต่ก็ยังไม่กล้าบอกพระราชาเพียงแจ้งกับเธอว่าต้องการจะเอาต้นโพทองต้นนี้ไปไว้ในวังหลวงฝ่ายนางอุทาที่เห็นต้นโพทองถูกขุดถูกดึงจนเป็นรอยเต็มไปหมดก็เกิดสงสารต้นโพทองที่เธอคอยดูแลมาตลอดนางอุทาจึงบอกกับพระราชาว่าต้นโพต้นนี้เป็นแม่ของเธอและเธอก็จะไม่ยอมแยกจากกันกับต้นโพต้นนี้เด็ดขาดพอพระราชาได้ฟังดังนั้นก็เสนอกับนางอุทาว่าให้เธอเนี่ยเข้าไปอยู่ในวังหลวงด้วยกันในฐานะมเหสีนางอุทาที่ทุกข์ทรมานอยู่กับครอบครัวใจร้ายมาตลอดทั้งชีวิตเธอก็ตกลงที่จะไปอยู่กับราชาอย่างไม่ลังเลนางอุทาเนี่ยนะครับเดินเข้าไปหาต้นโพทองกราบขอให้แม่ต้นโพติดตามไปอยู่ด้วยกันในวังหลวงเถิดทันใดนั้นแหละครับมันก็เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นเมื่อต้นโพที่ก่อนหน้านี้จะใช้คนหลายร้อยคนช่วยกันดึงเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นครั้งนี้มันกลับถอนขึ้นมาได้อย่างง่ายดายด้วยแรงคนเพียงไม่กี่คนและถูกขนย้ายเข้าสู่วังหลวงไปพร้อมกับขบวนของราชาที่พานางอุทาไปอยู่ด้วยนางอุทาเนี่ยนะครับอยู่ในวังอย่างมีความสุขมากจนเมื่อการเวลาผ่านไปนางอุทาและพระราชาก็มีลูกชายและลูกสาวตัวน้อยด้วยกันชีวิตของนางก็ยิ่งมีความสุขเพิ่มมากขึ้นแตกต่างอย่างมากกับนายกุปปิตานางสาลีและนางสามาที่ประสบกับความทุกข์ยากมากยิ่งขึ้นและก็เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาในตัวนางอุทาที่ได้ไปอยู่สุขสบายเพียงคนเดียว3 พ่อแม่ลูกจึงรวมหัวกันคิดแผนชั่วขึ้นมาอีกครั้งโดยการให้นายกุปปิตาเนี่ยแกล้งป่วยแล้วก็ส่งจดหมายเข้าวังหลวงเพื่อให้ลูกสาวออกมาดูใจเป็นครั้งสุดท้ายฝ่ายนางอุทาที่แม้จะเคยถูกพ่อของตนทำร้ายสารพัดแต่เธอก็ยังไม่ลืมความเป็นพ่อเป็นลูกตัดสินใจขอพระราชาเพื่อเดินทางกลับไปเยี่ยมพ่อที่บ้านพร้อมกับนางกำนันอีก2 คนพวกนางเนี่ยนะครับออกเดินทางกันในทันทีเมื่อมาถึงบ้านนางสาลีที่มีแผนร้ายรออยู่ก็เร่งออกมาห้ามนางกำนันทั้ง2ไม่ให้เข้าบ้านให้แต่นางอุทาไปแค่คนเดียวนางอุทาที่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมเมื่อเข้าไปในบ้านแล้วนางก็ถูก3 พ่อแม่ลูกช่วยกันจับตัวถอดเสื้อผ้าในวังหลวงออกแล้วเอาเธอโยนลงไปในน้ำที่กำลังเดือดอยู่ในกระทะยักษ์จนสิ้นใจตายไปในทันที
เมื่อ3 พ่อแม่ลูกกำจัดเสี้ยนหนามไปได้แล้วนางสามาที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกับนางอุทาอยู่แล้วก็จัดการสวมชุดของนางอุทาแล้วก็สวมรอยเป็นมเหสีเดินออกไปหานางกำนันทั้งสองทันทีแม้ว่าพวกนางกำนันจะรู้สึกว่าหน้าตาของมเหสีดูแปลกๆไปแต่พวกเธอก็เป็นเพียงทาสไม่อาจจะขัดอะไรได้จึงพากันเดินทางกลับวังหลวงไปตามปกติแต่ทว่าหลังจากที่นางสามาเข้ามาในวังหลวงแล้วลูกชายและลูกสาวตัวน้อยของนางอุทาที่จำแม่ได้อย่างแม่นยำพวกเขาก็รู้ทันทีนะครับว่านี่ไม่ใช่แม่ก็เลยพากันร้องห่มร้องไห้วิ่งไปฟ้องพ่อที่เพิ่งจะกลับเข้าวังหลวงมาพอดีแม้ว่าหน้าตาของนางสามาจะคล้ายกับนางอุทามากๆก็ตามแต่มันก็ไม่สามารถจะตบตาพระราชาผู้เป็นสามีได้นางสามาถูกจับได้ทันทีและถูกสอบสวนอย่างหนักเพื่อเค้นเอาความจริงจนสุดท้ายนะครับเธอก็ยอมรับสารภาพรวมถึงเล่าเรื่องของนางอุทาที่บัดนี้ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมไปแล้วให้กับพระราชาได้ฟังพระราชาที่ได้ฟังแบบนั้นก็ถึงกับเขาสุดไปเพราะความโศกเศร้าแต่เพียงไม่นานครับความแค้นก็ประทุขึ้นในใจของราชาเขาเร่งสั่งการให้เอานางสามาไปประหารชีวิตซะและก็ให้คนเนี่ยจัดการเอาร่างของเธอไปดองเป็นปลาร้าในไหใบใหญ่ก่อนจะส่งน้ำปลาร้านั้นไปให้กับนายกุปปิตาและนางสาลีพร้อมกับแก้วแหวนเงินทองอีกมากมายโดยแจ้งกับพวกเขาว่าทั้งหมดนี้เป็นของขวัญจากลูกสาวนายกุปปิตาและนางสาลีเนี่ยก็รับเอาของเหล่านั้นมาด้วยความดีใจเลยนะครับพากันใช้ชีวิตอย่างสุขสบายกินน้ำปลาร้าที่คิดว่าลูกส่งมาให้อย่างอร่อยอยู่หลายวันกระทั่งนายกุปปิตาและนางสาลีกินปลาร้าไปจนถึงก้นไหพวกเขาก็เจอกับศีรษะของคนอยู่ที่ก้นไหนี่มันไม่ใช่ปลาร้านี่มันคนละ ทั้งสองเนี่ยตกใจมากเลยนะครับและเมื่อทั้งสองนำไปล้างน้ำดูหน้าชัดๆมันก็ทำเอาทั้งสองเนี่ยถึงกับช็อกตาค้างจนหัวใจวายตายไปพร้อมกันในท้ายที่สุดเลยล่ะครับทางด้านวังหลวงแม้ว่าพวกเขาจะทราบแล้วว่าคนร้ายทุกคนได้เสียชีวิตไปหมดแล้วแต่การสูญเสียของพวกเขาก็ยังไม่หมดเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับต้นโพทองแสนรักของนางอุทาก็กำลังเหี่ยวเฉาตั้งแต่ที่นางอุทาตายจากไปซึ่งตอนนี้นะครับวิญญาณของนางอุทาก็ยังไม่จากไปไหนนะทุกคนแต่เธอเนี่ยได้ไปเกิดใหม่อยู่ในผลมะตูมภายในสวนของอุทยานหลวงซึ่งมีตายายใจดี2 คนดูแลอยู่เมื่อ2 ตายายเห็นผลมะตูมแปลกๆและก็ใหญ่โตผิดปกติพวกเขาก็เลยเด็ดเอาผลมะตูมนั้นกลับมาไว้ที่บ้านและไม่กี่วันหลังจากนั้นครับมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเพราะในระหว่างที่2 ตายายออกไปทำงานนางอุทาในผลมะตูมก็จะออกมาปัดกวาดเช็ดถูทำงานบ้านให้กับ2 ตายายอยู่เสมอจน2 ตายายเนี่ยเริ่มสงสัยว่ามันจะต้องมีอะไรอยู่ในผลมะตูมประหลาดนี้แน่ๆพวกเขาจึงวางแผนดักซุ่มรอดูผลมะตูมจนพวกเขาได้เห็นว่านางอุทาเนี่ยปรากฏกายออกมาจากผลมะตูมจริงๆ2 ตายายเนี่ยรู้สึกอัศจรรย์ใจอย่างมากเลยนะครับพวกเขารีบเข้าไปหานางอุทาและเอ่ยปากขอเลี้ยงดูนางเป็นลูกสาวนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไปนางอุทาที่เกิดใหม่เนี่ยนะครับแม้ว่าหน้าตาและรูปร่างของนางจะยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เธอกลับจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้ชาวบ้านที่ได้เห็นหน้าเธอเนี่ยนะครับก็ได้แต่พากันเล่าลือว่านางผู้นี้ดูเหมือนกับมเหสีที่ตายไปแล้วมากๆและเมื่อเรื่องนี้รู้ไปถึงหูของพระราชาราชาก็ไม่รอช้าครับเร่งเดินทางไปที่บ้านของ2 ตายายทันที2 ตายายเนี่ยก็ออกมาต้อนรับพระราชาพากันยกขันน้ำออกมาให้เขาดื่มแต่ราชาก็ไม่รับบอกว่าจะขอรับจากมือลูกสาวของตายายเท่านั้น2 ตายายจึงเร่งให้นางอุทามายกขันน้ำให้กับพระราชาได้กินและทันทีที่ราชาได้เห็นหน้าของนางอุทาเนี่ยก็ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเลยนะครับเพราะเขามั่นใจมากๆว่านางผู้นี้ไม่ใช่แค่คนหน้าเหมือนแต่นางเนี่ยเป็นมเหสีของเขาอย่างแน่นอนท้ายที่สุดเนี่ยนางอุทาก็ถูกพากลับไปอยู่ในวังหลวงตามเดิมและไม่นานนักความจำของเธอก็ค่อยๆกลับมาและก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัว
ส่วนต้นโพธิ์ทองแม่ของเธอก็ค่อยๆกลับมาเป็นต้นโพธิ์ทองที่แข็งแรงสมบูรณ์และยืนต้นเป็นร่มโพธิ์ทองให้กับลูกๆหลานๆสืบต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของนางเต่าคำที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย